กอะไรวะหัวม่วงเชียนกหัวม่วงมาเลยจ้ะไม่ได้เห็นเป็นนกหัวจุกก็มันบินมาเมืองไทยจ้ะบินมาไกลสิท่าคนเกิดล่วงหมดแล้วเราอะไปบินชนอะไรมาเนี่ยหัวยู่หมดเลยไป